สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Inspire Station สถานีเติมพลังชีวิตจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแหล่งรวมแรงบันดาลใจให้คุณในทุกๆวันถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเชิญรับฟังเนื้อหาได้เลยครับทุกคนมีจังหวะของตัวเองแต่จุดหมายมีไว้ให้คนที่ไม่หยุดเดินเท่านั้นคลิปนี้จะพาคุณกลับมาเชื่อในพลังของก้าวเล็กๆอีกครั้งไม่ว่าคุณจะเริ่มช้ากว่าใครหรือยังอยู่ที่เดิมมานานแค่ไหนวันนี้คุณจะรู้ว่า1ก้าวที่กล้าก้าวคือชัยชนะที่เริ่มขึ้นแล้วหลายคนคิดว่าความล้มเหลวในชีวิตเกิดจากการที่เราก้าวช้าเกินไปทำอะไรไม่ทันคนอื่นสำเร็จช้ากว่าคนรอบข้างจึงเริ่มรู้สึกกลัวรู้สึกกดดันและพยายามเร่งรีบทั้งที่ลึกๆแล้วไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังเดินไปถูกทางหรือเปล่ากลัวว่าคนอื่นจะไปถึงฝันก่อนเรากลัวว่าจะไม่มีทางทันชีวิตของใครเขาเลยแต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่น่ากลัวจริงๆไม่ใช่การเดินช้าแต่คือการยืนอยู่กับที่โดยไม่รู้ตัวต่างหากเพราะเมื่อคุณเดินช้าแม้จะเพียงก้าวเล็กๆแต่คุณยังคงขยับยังมีพลังยังสร้างแรงส่งยังเรียนรู้จากทุกย่างก้าวได้แต่เมื่อคุณหยุดนิ่งมันไม่ใช่แค่ร่างกายที่หยุดจิตใจก็เริ่มแข็งตัวความคิดเริ่มเฉื่อยชาและคุณจะเริ่มชาชินกับการไม่ไปไหนไม่พัฒนาไม่เสี่ยงและท้ายที่สุดคุณจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณหลงลืมความฝันของตัวเองไปตั้งแต่เมื่อไหร่คนส่วนใหญ่มักกลัวการเดินช้าเพราะพวกเขาเติบโตมาในโลกที่วัดค่าชีวิตจากความเร็วใครได้ก่อนคือเก่งใครสำเร็จก่อนคือชนะใครมีมากคือล้ำหน้าใครช้าคือไม่ดีพอแต่ไม่มีใครสอนว่าชีวิตไม่ใช่การแข่งขันกับใครเลยชีวิตคือการเดินทางที่มีจังหวัดเป็นของตัวเองและการเดินช้าไม่ได้แปลว่าไม่มีวันถึงมันแค่หมายความว่าคุณกำลังใช้เวลาเรียนรู้ระหว่างทางมากกว่าคนอื่นลองนึกภาพกับดักง่ายๆคนหนึ่งที่วิ่งไล่ตามความสำเร็จอย่างรวดเร็วเขาอาจดูเก่งในสายตาคนอื่นแต่ในใจเขากลับรู้สึกว่าไม่เคยพอต้องทำให้เร็วขึ้นอีกต้องได้มากขึ้นอีกจนวันหนึ่งเขาหยุดลงกลางทางแล้วหันกลับไปถามตัวเองว่าฉันรีบไปทำไมฉันกำลังจะไปไหนแล้วเป้าหมายนั้นใช่ของฉันจริงๆหรือแค่ของคนอื่นที่สังคมบอกว่าต้องมีในขณะที่อีกคนเดินช้าอย่างมั่นคงก้าวหนึ่งอาจเล็กแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจเขาล้มเขาผิดเขาหลงแต่เขายังขยับและทุกครั้งที่ล้มเขาได้เรียนรู้ว่าทางไหนไม่ควรเดินทุกครั้งที่เจออุปสรรคเขาได้รู้จักตัวเองลึกขึ้นและสุดท้ายเขาอาจไปถึงฝันช้ากว่าแต่เขาไปถึงในแบบที่เข้าใจความหมายของคำว่าความสำเร็จอย่างแท้จริงการยืนอยู่กับที่น่ากลัวเพราะมันเป็นการหยุดแบบไร้เสียงไม่เหมือนการล้มที่ยังมีแรงกระแทกให้เรารู้ตัวว่าต้องลุกขึ้นใหม่แต่การยืนอยู่กับที่คือการหลอกตัวเองว่าปลอดภัยทั้งที่ลึกๆแล้วเรากำลังหลุดจากเส้นทางที่ควรจะไปมันเหมือนเรือที่ไม่กล้าออกทะเลเพราะกลัวพายุแต่ลืมไปว่าการไม่ออกจากฝั่งเลยคือการที่ไม่มีวันได้เห็นขอบฟ้าใหม่ๆอีกกับดักหนึ่งที่ซ่อนอยู่คือการคิดว่าการยืนอยู่ที่เดิมคือความมั่นคงบางคนกลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวผิดพลาดเลยเลือกหยุดไว้ที่จุดที่เคยสบายแม้จะไม่มีความสุขเท่าไหร่แต่ก็ไม่กล้าออกไปหาสิ่งใหม่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปความสบายนั้นกลายเป็นกรงเล็กๆที่ขังศักยภาพของเขาไว้โดยไม่รู้ตัวความเข้าใจผิดที่ฝังรากลึกคือเราควรไปให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้แต่ในความจริงแล้วเราควรไปอย่างมีสติไปอย่างเข้าใจและไปอย่างมีทิศทางเพราะไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่คุณจะไปถึงจุดหมายเร็วแต่พบว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการดังนั้นอย่ากลัวถ้าคุณยังเดินช้าเพราะคุณยังเดินอยู่ยังการเปลี่ยนแปลงยังการเติบโตอย่าหลงกับความคิดว่าความช้าคือความล้มเหลวแท้จริงแล้วคนที่กล้าเดินแม้ช้าคือคนที่กล้าพาตัวเองออกจากที่เดิมคนที่ยืนอยู่ที่เดิมต่างหากที่กำลังยอมแพ้ต่อชีวิตโดยไม่รู้ตัวการเดินช้าในวันนี้อาจพาคุณไปถึงจุดที่มั่นคงและยั่งยืนกว่าใครได้ก็ได้ขอแค่คุณไม่หยุดขอแค่คุณยังก้าวแล้วชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนไปในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนเพราะสิ่งที่สำคัญไม่ใช่เร็วหรือช้าแต่คือคุณยังเลือกจะก้าวต่อเสมอและนั่นคือชัยชนะที่แท้จริงของชีวิตฝันใหญ่แค่ไหนก็ต้องเริ่มจากก้าวเล็ก เ
เป็นประโยคที่ได้ยินบ่อยแต่ไม่ใช่ทุกคนที่เข้าใจความหมายลึกซึ้งของมันอย่างแท้จริงเพราะเมื่อคนเรามีความฝันที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นฝันที่จะสร้างธุรกิจระดับประเทศฝันที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองจากคนธรรมดาสู่ผู้สร้างแรงบันดาลใจฝันที่จะยกระดับฐานะของครอบครัวหรือแม้กระทั่งฝันที่จะทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนคนส่วนใหญ่มักนึกว่าฝันใหญ่ต้องเริ่มด้วยสิ่งใหญ่ต้องมีทุนมากต้องมีโอกาสต้องมีทรัพยากรพร้อมจึงจะเดินได้แต่แท้จริงแล้วความจริงที่ตรงกันข้ามคือทุกความสำเร็จล้วนมีจุดเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆเสมอสาเหตุที่ฝันใหญ่ต้องเริ่มจากก้าวเล็กนั้นเพราะชีวิตจริงไม่ใช่นิทานที่ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ภายในวันเดียวการเปลี่ยนแปลงไม่เคยเกิดจากการกระโดดข้ามขั้นแต่เกิดจากการค่อยๆขยับค่อยๆเติบโตและค่อยๆเรียนรู้ผู้ที่เริ่มจากจุดเล็กมีข้อได้เปรียบคือเขาได้ฝึกความอดทนความสม่ำเสมอและการล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ตั้งแต่ช่วงต้นซึ่งสิ่งเหล่านี้กลายเป็นภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งในการเดินไปถึงฝันใหญ่ในวันหนึ่งหากมองไปยังคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกจะพบว่าพวกเขาล้วนเริ่มจากศูนย์ไม่มีใครข้ามขั้นได้ในชีวิตจริงบางคนเริ่มจากการขายของหน้าร้านเล็กๆข้างถนนบางคนเคยล้มละลายก่อนที่จะกลับมาสร้างธุรกิจใหม่บางคนเคยถูกปฏิเสธนับครั้งไม่ถ้วนก่อนที่จะมีชื่อเสียงและหากศึกษาสถิติของนักธุรกิจระดับโลกส่วนใหญ่จะพบว่าพวกเขาใช้เวลานานกว่าจะเป็นที่รู้จักบางคนใช้เวลานานกว่า10 ปีบางคนใช้เวลามากกว่านั้นแต่ทุกคนเริ่มจากจุดเดียวกันคือก้าวแรกที่เล็กมากจนแทบไม่มีใครมองเห็นเพราะการเริ่มจากก้าวเล็กทำให้เราสร้างรากฐานที่มั่นคงเปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่มีรากอย่างลึกอยู่ใต้ดินยิ่งฝันใหญ่เท่าไหร่ยิ่งต้องมีรากฐานมั่นคงมากเท่านั้นหากเรากระโดดไปยังยอดไม้โดยไม่มีรากเราอาจจะถึงที่สูงเร็วก็จริงแต่สุดท้ายจะร่วงลงมาเพราะไม่มีอะไรค้ำจุนการเริ่มช้าไม่ใช่ความล้มเหลวการเริ่มจากเล็กไม่ใช่ข้อเสียแต่เป็นการเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดอีกเหตุผลที่การเริ่มจากก้าวเล็กสำคัญคือมันช่วยให้เราเรียนรู้ตลอดทางบางครั้งฝันที่เราคิดไว้อาจไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงแต่ก้าวเล็กจะเป็นเหมือนแผนที่นำทางทำให้เราค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆขยับให้เข้าใกล้สิ่งที่ต้องการอย่างแท้จริงคนที่เดินทีละก้าวจะมีเวลาคิดมีเวลาทบทวนและมีโอกาสเลือกเส้นทางใหม่ได้ตลอดแม้จะเริ่มจากเล็กแต่ถ้าเดินต่อเนื่องไม่ย่อท้อไม่ล้มเลิกกลางทางความฝันก็ไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินไปคนที่กล้าฝันใหญ่และกล้าเริ่มจากจุดเล็กๆมักเป็นคนที่มีพลังใจสูงพวกเขาจะมีความหวังมีความอดทนและมีทัศนคติที่มั่นคงว่าความสำเร็จต้องใช้เวลาและต้องแลกมาด้วยความพยายามที่สม่ำเสมอหลายคนที่เริ่มจากศูนย์ในวันนี้อาจกลายเป็นผู้นำผู้เปลี่ยนโลกหรือแม้แต่คนธรรมดาที่มีชีวิตในแบบที่เคยฝันไว้ในวันหนึ่งเพราะสิ่งที่สำคัญกว่าความเร็วคือการไม่หยุดเดินทุกครั้งที่เรายังเดินแม้ช้าเรากำลังเข้าใกล้ความฝันไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าต้องใช้เวลากี่วันกี่เดือนกี่ปีในการทำความฝันให้เป็นจริงแต่สิ่งที่ทุกคนพูดตรงกันคือถ้ายังเดินยังไม่ยอมแพ้สักวันหนึ่งความสำเร็จจะตอบแทนความมุ่งมั่นนั้นเสมอความฝันจะไม่ไปไหนถ้าเรายังตามหาและการเริ่มจากก้าวเล็กๆในวันนี้อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เรายืนอยู่ในจุดที่ยิ่งใหญ่ในวันหนึ่งเริ่มเลยไม่ต้องรอให้พร้อมคือแนวคิดที่สวนทางกับสัญชาตญาณของมนุษย์ส่วนใหญ่เพราะมนุษย์มักชอบความมั่นใจความปลอดภัยและการควบคุมเมื่อเราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเรามักถามตัวเองว่าพร้อมหรือยังมีความรู้พอไหมมีเงินพอไหมมีเวลาเพียงพอหรือเปล่าแต่ความจริงก็คือความพร้อมเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงในแบบที่สมบูรณ์แบบที่สุดและบ่อยครั้งที่การรอให้พร้อมกลายเป็นข้ออ้างที่แฝงด้วยความกลัวความลังเลและความไม่เชื่อในตนเอง
การเริ่มลงมือทำทั้งที่ยังไม่พร้อมนั้นฟังดูเหมือนการเสี่ยงแต่มันคือการเดินเข้าสู่พื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่แท้จริงเพราะในขณะที่เรากำลังรอให้พร้อมอยู่นั้นเราอาจกำลังพลาดโอกาสบางอย่างที่ไม่มีวันย้อนกลับมาการลงมือทำแม้ยังไม่พร้อมคือการเดินเข้าสู่สนามจริงไม่ใช่การซ้อมอยู่ในห้องคนเดียวเพราะบทเรียนที่ดีที่สุดไม่ได้อยู่ในแผนการหรือหนังสือคู่มือแต่อยู่ในความผิดพลาดความพยายามและการลงมือทำจริงลองจินตนาการถึงคนที่ยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำพวกเขากำลังรอให้สายน้ำนิ่งสงบก่อนที่จะพายเรือข้ามแต่สายน้ำไม่มีวันหยุดไหลและคนที่ยืนรอก็ไม่มีวันได้ไปถึงอีกฝั่งในขณะที่อีกคนกระโดดลงเรือทั้งที่เคลื่อนอย่างแรงมือยังไม่แข็งแรงและยังไม่แน่ใจว่าจะพายถูกทางไหมแต่เพราะเขาเริ่มลงมือพายเขาจึงได้เรียนรู้วิธีคุมเรือจากประสบการณ์ตรงเขาอาจเปียกปอนอาจเหนื่อยล้าแต่ในที่สุดเขาก็เข้าใกล้ฝั่งฝันมากกว่าคนที่ยืนรอในวรรณกรรมเรื่องหนึ่งที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งได้รับจดหมายเรียกให้ไปโรงเรียนเวทมนต์เขาไม่รู้เลยว่าโลกของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเขาไม่พร้อมที่จะต่อสู้กับพ่อมดมืดไม่พร้อมจะเป็นผู้นำใครไม่รู้แม้แต่จะควบคุมพลังในตนเองอย่างไรแต่เพราะเขากล้าที่จะก้าวออกไปจากโลกที่เขาคุ้นเคยเขาจึงได้เจอเพื่อนได้เจอครูและได้เรียนรู้สิ่งที่ทำให้เขาเติบโตขึ้นเป็นคนใหม่ถ้าเขารอให้ตัวเองพร้อมเขาอาจไม่มีวันได้ขึ้นรถไฟคันนั้นและเรื่องราวทั้งหมดก็อาจไม่เคยเกิดขึ้นในอีกเรื่องหนึ่งที่เล่าผ่านภาพยนตร์เกี่ยวกับหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งที่มีความฝันอยากเป็นนักเต้นเธอไม่มีพื้นฐานไม่มีรองเท้าสวยไม่มีครูคอยสอนเธอมีเพียงจังหวะในใจและความเชื่อบางอย่างในตัวเองแม้คนรอบข้างจะบอกว่าเธอยังไม่พร้อมเธอก็ยังลุกขึ้นเต้นล้มบ้างเขินบ้างถูกหัวเราะเยาะบ้างแต่เธอก็ไม่หยุดและสุดท้ายเธอก็ได้ยืนอยู่บนเวทีที่เธอใฝ่ฝันเพราะเธอไม่รอให้พร้อมแต่เลือกที่จะเริ่มในจังหวะที่หัวใจเรียกร้องการเริ่มต้นทั้งที่ยังไม่พร้อมเปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้ในดินที่ยังไม่ชื้นคออาจต้องรดน้ำมากกว่าปกติอาจต้องบำรุงใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอแต่เมื่อมันหยั่งรากมันจะเติบโตจากแรงใจของคนปลูกไม่ใช่จากความสมบูรณ์ของสภาพแวดล้อมบางทีต้นไม้ที่ปลูกในความยากลำบากอาจแข็งแรงกว่าต้นไม้ที่เกิดจากดินดีด้วยซ้ำหลายคนอาจตั้งคำถามว่าแล้วถ้าล้มเหลวจะทำอย่างไรคำตอบก็คือคุณจะได้เรียนรู้และการเรียนรู้จากความล้มเหลวนั้นทรงพลังยิ่งกว่าความรู้ในหนังสือใดเพราะมันจะเปลี่ยนตัวคุณเปลี่ยนมุมมองและเปลี่ยนวิธีคิดคนที่ล้มแล้วลุกได้ไม่ใช่คนที่อ่อนแอแต่คือคนที่มีหัวใจแข็งแกร่งพอที่จะเดินต่อในซีรีส์บางเรื่องตัวเอกเป็นหญิงสาวธรรมดาที่ถูกผลักให้ต้องนำคนกลุ่มหนึ่งไปต่อสู้ทั้งที่เธอไม่เคยฝึกไม่เคยเป็นผู้นำและไม่เคยเตรียมใจแต่เมื่อสถานการณ์บีบให้เธอต้องตัดสินใจเธอกลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งกลุ่มรอดชีวิตเพราะการเริ่มแม้จะไม่พร้อมได้แปลเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความกล้าและได้เผยศักยภาพที่แม้แต่เธอเองก็ไม่เคยเห็นสิ่งหนึ่งที่เราควรรู้คือไม่มีความฝันไหนที่ต้องการความพร้อมสมบูรณ์แบบมีแต่ความฝันที่ต้องการการเริ่มต้นเท่านั้นและเมื่อเราก้าวออกไปจากจุดที่เรายืนอยู่เราจะพบว่าความพร้อมที่เรารอมันไม่ได้อยู่ข้างหน้าแต่มันเกิดขึ้นระหว่างทางที่เรากำลังเดินดังนั้นถ้าคุณกำลังลังเลหรือรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอยังไม่เก่งพอยังไม่มีทุนพอยังไม่กล้าพอให้คุณจำไว้ว่าไม่มีใครที่พร้อมจริงๆตั้งแต่เริ่มและคุณไม่จำเป็นต้องรออีกต่อไปเพราะทุกก้าวเล็กๆที่คุณเริ่มเดินคือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดเสมอจุดเริ่มต้นคือการลงมือทำครั้งแรกคือช่วงเวลาที่เราตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนนิสัยการเรียนรู้ทักษะใหม่การดูแลตัวเองการพัฒนาความคิดหรือแม้แต่การลุกขึ้นจากความล้มเหลวจุดเริ่มต้นไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่เสมอไปมันอาจเป็นการตื่นเช้าแล้วคิดใหม่มันอาจเป็นการหยุดนิ่งแล้วฟังหัวใจตัวเองมันอาจเป็นการเดินออกจากความกลัวหรือเพียงแค่การลงมือทำในสิ่งที่เคยผลัดวันไปเรื่อยๆมนุษย์ทุกคนต้องมีจุดเริ่มต้นเพราะธรรมชาติของชีวิตคือการเคลื่อนไหวไม่มีใครเกิดมาแล้วอยู่กับที่โดยไม่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือกจุดเริ่มต้นจะมาเสมอในรูปแบบของโอกาสความฝันความเจ็บปวดหรือแม้แต่การสูญเสีย
การมีจุดเริ่มต้นคือการยอมรับว่าตัวเรายังไม่สมบูรณ์ยังต้องเติบโตยังมีทางให้ก้าวและยังมีความหมายให้ค้นหาทางจิตวิทยามนุษย์มักกลัวความเปลี่ยนแปลงเพราะสมองส่วนหนึ่งออกแบบมาเพื่อความอยู่รอดมันจะดึงเราให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยทำสิ่งเดิมคิดแบบเดิมใช้ชีวิตในวงล้อเดิมเพราะสิ่งที่คุ้นเคยให้ความรู้สึกมั่นคงถึงแม้จะไม่ดีแต่ก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อเราต้องเผชิญกับสิ่งใหม่สมองจะกระตุ้นความกลัวความลังเลความวิตกและความสงสัยในตัวเองทั้งหมดนี้คือกลไกธรรมชาติของจิตใจที่พยายามจะปกป้องเรานั่นคือเหตุผลว่าทำไมการเริ่มต้นถึงยากและทำไมจุดเริ่มต้นถึงทรงพลังเพราะทุกครั้งที่เราลุกขึ้นจากการหยุดนิ่งเรากำลังเอาชนะความกลัวภายในทุกครั้งที่เรายอมเปลี่ยนเรากำลังเปลี่ยนรูปแบบของสมองตัวเองใหม่จิตวิทยาการเปลี่ยนพฤติกรรมอธิบายว่าการเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องเริ่มใหญ่โตสิ่งสำคัญคือการเริ่มในขนาดที่พอทำได้และทำให้สม่ำเสมอการมีจุดเริ่มต้นที่แท้จริงนั้นประกอบด้วยหลายองค์ประกอบอย่างแรกคือความตระหนักรู้ในตัวเองคนเราจะไม่เริ่มอะไรเลยถ้ายังไม่รู้ว่าอะไรในชีวิตที่ต้องเปลี่ยนความตระหนักรู้ช่วยให้เราเห็นภาพปัจจุบันและตัดสินใจได้ว่าทิศทางชีวิตควรไปทางไหนต่อมาคือความเชื่อว่าเราสามารถเปลี่ยนได้เชื่อว่าไม่ช้าเกินไปเชื่อว่าแม้เคยล้มก็ยังลุกได้เพราะถ้าเราไม่เชื่อในความเป็นไปได้การเริ่มต้นจะไม่มีพลังพออีกส่วนสำคัญคือความรับผิดชอบคือการยอมรับว่าชีวิตเราไม่ใช่หน้าที่ของใครอื่นไม่มีใครจะมาเปลี่ยนให้เราได้เมื่อเรารับผิดชอบกับการเริ่มต้นของตัวเองมันจะไม่ใช่เรื่องของโชคหรือคนรอบข้างแต่มันคือเลือกเดินของเราเองนอกจากนี้ยังต้องมีความยืดหยุ่นในการคิดเมื่อเราเริ่มต้นเราต้องยอมให้ตัวเองล้มได้เรียนรู้ได้และเปลี่ยนเส้นทางได้เพราะชีวิตไม่ใช่การเดินทางเส้นตรงการเริ่มต้นที่ดีต้องไม่ติดกับภาพฝันที่ตายตัวแต่ต้องพร้อมปรับเปลี่ยนและเติบโตหลายคนมักรอเวลารอความพร้อมรอแรงบันดาลใจรอคนเข้าใจแต่ความจริงก็คือไม่มีเวลาไหนจะเหมาะไปกว่าวันนี้เวลาที่ผ่านไปไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นเองโดยอัตโนมัติการเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงและความก้าวหน้ามาจากการลงมือทำในวันนี้ข้อมูลจากงานวิจัยด้านพฤติกรรมมนุษย์ระบุว่าคนที่เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาที่รู้สึกหมดแรงหรือพ่ายแพ้มักจะประสบความสำเร็จในระยะยาวมากกว่าคนที่รอให้ตัวเองพร้อมเพราะช่วงเวลาที่ยากที่สุดคือเวลาที่เราเปิดใจจริงที่สุดและเข้าใจว่าการเริ่มต้นคือทางเดียวที่จะเปลี่ยนทุกอย่างในอีกมุมหนึ่งสถิติของผู้ที่ประสบความสำเร็จจำนวนมากแทบไม่มีใครเลยที่เริ่มต้นจากความพร้อมเต็มร้อยพวกเขาเริ่มจากจุดที่ยังสับสนยังไม่รู้ยังไม่มั่นใจแต่สิ่งที่เหมือนกันคือพวกเขาเริ่มลงมือทันทีที่รู้ว่าต้องเปลี่ยนจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดจึงไม่ใช่วันพรุ่งนี้ไม่ใช่เมื่อทุกอย่างพร้อมไม่ใช่เมื่อความกลัวหมดไปแต่คือวันนี้วันที่หัวใจบอกว่าเราไม่อยากอยู่อย่างเดิมอีกต่อไปวันนี้คือพื้นที่ที่เราควบคุมได้เป็นโอกาสเดียวที่แน่นอนเพราะวันพรุ่งนี้ยังไม่มาและเมื่อวานก็ย้อนกลับไปไม่ได้ถ้าเราจะเปลี่ยนถ้าเราจะเติบโตถ้าเราจะเป็นในสิ่งที่ดีกว่าเดิมก็ต้องเริ่มในวันที่ยังมีลมหายใจและเลือกได้การเริ่มวันนี้ไม่ใช่เพราะวันนี้ดีที่สุดด้วยตัวมันเองแต่เพราะมันคือวันนี้ที่เรามีจริงและทุกการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาถ้าเราเริ่มวันนี้เราจะมีวันพรุ่งนี้ที่ไม่เหมือนเดิมแต่ถ้าเรารอพรุ่งนี้เราอาจจะยังอยู่ที่เดิมแม้เวลาจะผ่านไปจุดเริ่มต้นคือการเลือกและการเลือกที่ดีที่สุดคือการไม่ผัดวันเพราะสิ่งที่ยากที่สุดในการเปลี่ยนชีวิตไม่ใช่การทำให้สำเร็จแต่คือการลงมือเริ่มต้นและคุณมีสิ่งนั้นอยู่ในมือแล้วในวันนี้สุดท้ายนี้หากคุณผู้ฟังทุกท่านชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้รบกวนคุณผู้ฟังทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Inspire Station เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ